สวัสดีครับทะเลสงวนดีกุลครับผมเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเลยแค่คนจะมองว่าเราดูโตน้องๆนักแสดงจะเห็นว่าแบบ30แล้วพี่แค่มันจะมีบางช่วงที่รู้สึกว่ามันต้องสวิตช์เป็นโหมดจริงจังอะเวลาทำงานอะไรเงี้ยเฉยๆแต่ก็ไม่ได้ตลอดเวลาครับพี่หนุ่มก็แบบช่วงเล่นผมก็เล่นเลยสนุกไปเลยแต่ว่าช่วงจริงจังช่วงที่ต้องคอมเมนต์งานดูงานหรือทำงานอะไรมันก็เปลี่ยนไปตั้งใจไว้อยู่แล้วว่ามันควรจะมีความเป็นเด็กเก็บไว้ตลอดไปอ่ะของเล่นผมก็ยังสะสมอยู่อาจจะน้อยลงเบาๆลงแต่ว่าผมก็ไม่อยากให้ความสดใสของความเป็นเด็กมันหายไปครับผมอยากโตเป็นผู้ใหญ่ที่ยังมีมุมหนึ่งที่มันมีความสดใสความอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆตั้งแต่เด็กๆอยู่อะไรเงี้ยถ้าพูดสั้นๆสรุปก็คือน่าจะเรียกว่าไม่อยากอ่อมแก่อะไรอย่างนั้นครับผมว่าผมยังเป็นมีความเป็นตัวเองอยู่เหมือนเดิมอะอย่างที่ผมบอกว่าคีปความเป็นเด็กใช่ไหมผมว่ามันมี energy หนึ่งที่ผมชอบมากๆคือการที่เราสามารถเปิดรับคนอื่นคนนู้นคนนี้ได้เด็กมันไม่จัดก่อนล่วงหน้าจากคนที่เราเห็นนะเรายังเข้าไปทำความรู้จักอะไรนู่นนี่นั่นก่อนอะไรเงี้ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วผมยังคีปไว้ได้อยู่ผมก็ยังดีใจที่ผมยังรักษาความเป็นตัวเองไปได้ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามทุกอย่างถึงทุกอย่างมันจะเชฟผมไปในทางหนึ่งชีวิตการเรียนการงานมันเชฟผมไปเป็นรูปแบบทุกวันเนี้ยใช่แต่ว่าผมยังคีปความเป็นตัวเองจริงๆอยู่ได้ภูมิใจครับแล้วผมว่าการที่เป็นอย่างเงี้ยการที่เราเป็นอย่างนี้แต่แรกอ่ะมันทำให้เราคนที่เข้ามารอบตัวเราครับมันคัดกรองคนที่เข้ามาใครที่มันชอบที่เราเป็นเราจริงๆเงี้ยมันก็ยังอยู่กับเราต่อเพื่อนพี่น้องอะไรเงี้ยใครที่อาจจะไม่คลิกกันเขาก็จะหายออกไปเองอะไรเงี้ยครับตอนนี้สีมีหลายสีเหมือนกันช่วงชีวิตนี้ถ้าตอนนี้อาจจะแบบทำหลายอย่างเลยอะสีรุ้งมั้งพลายมันพอดีเลยผมทำหลายอย่างมากเลยครับช่วงนี้ก็มีทั้งพาร์ททำงานใช่ไหมก็มีร้องเพลงใช่ไหมครับช่วงนี้อาจจะโฟกัสไปทางแสดงหน่อยร้องเพลงอาจจะเป็นปีก่อนแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังมีแพลนจะทำโคเวอร์มีโปรเจกต์กับค่ายนู้นค่ายนี้อยู่งานแสดงก็ที่ออนอยู่เรื่องนึงแล้วก็มีถ่ายจบไปแล้วอีกเรื่องนึงยังไม่ออนครับผมแล้วก็ผมก็ยังสตรีมเกมยังทำแบรนด์ขึ้นมากำลังทำแบรนด์ใหม่ด้วยแล้วก็อินกับปีนผากิจกรรมต่างๆจริงๆเมื่อก่อนผมก็ไม่ใช่คนอย่างนี้นะมันบางอย่างมันก็เชฟผมเหมือนกันอย่างทุกวันนี้ผมเป็นสตรีมเมอร์ด้วยไลฟ์เล่นเกมผมยังจำครั้งแรกได้เลยที่ผมต้องไลฟ์ครั้งแรกใน IG ผมไม่อยากไลฟ์ผมคุยกับผู้จัดการว่าแบบไม่ได้อยากไลฟ์เราไม่ได้ชอบทำอะไรทางนี้อะไรเงี้ยซึ่งทุกวันนี้ก็มันก็ยังนึกถึงฟีลนั้นได้ตลอดมันจะเป็นวันที่จำได้เลยผมจะเดินสายอย่างนั้นแหละวันที่ไปสื่อนู่นนี่นั่นซีรีส์ My Engineer แล้วตอนเย็นผมกลับไปผมต้องไลฟ์ตามตารางค่ายเก่าแล้วผมแบบไม่อยากไลฟ์เลยอ่ะแล้วผมก็เขียนสคริปต์ในหน้าจอคอมเลยมือถืออยู่ตรงนี้ไลฟ์ข้างหลังเป็นหน้าจอคอมว่าเราจะพูดอะไรบ้างแนะนำตัวนะปิดขายซีรีส์อะไรเงี้ยจนทุกวันนี้มันก็คิดถูกคิดว่าที่ตอนนั้นคิดถูกที่เชื่อทุกคนแล้วก็ลองทำไปดูก่อนเพราะว่าการไลฟ์สตรีมเกมก็เป็นอาชีพหลักด้วยทำในช่วงโควิดที่ออกกองไม่ได้ครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ได้คุยกับแฟนคลับทั้งในไทยและอินเตอร์อยู่จุดที่ดาวที่สุดน่าจะเป็นพวกวันที่รู้สึกว่าทำได้ไม่ดีไปออกกองกลับบ้านมาไปออกกองกลับบ้านมาเราแบบวันนี้เล่นไม่ดีเลยว่ะเขาอาจจะให้ผ่านแล้วพุ่งกับโอเคอันนี้โค้ชชอบแต่เราได้มากกว่านี้อีกแต่เวลามันก็ไม่พอที่จะเราไปขอเบรกดาวเขาก็มีอะไรเงี้ยมันก็มีหลายครั้งเหมือนกันที่เป็นอย่างนี้เคยเป็นน่าจะเกือบ10 ครั้งอยู่ครับตลอด5 ปีแสดงเนี่ยประมาณแล้วผมเป็นหลายครั้งแหละคือถึงเรื่องนี้จบไปแล้วไม่ถ่ายแล้วแต่ไอซีนนั้นที่เราติดอยู่ในใจอ่ะผมไปให้ acting coach ช่วยทำใหม่แต่ไม่ได้ฉายอะไรเงี้ยครับมันเหมือนปลดล็อกตัวเองเหมือนอะไรที่เรายังก้าวข้ามไม่ได้ครับผมไม่งั้นมันคาใจอย่างช่วงนี้ผมอินปีนผาใช่ไหมมันจะเป็นรูทสีใช่ไหมครับสมมติว่าสีแดงเนี่ยผมปีนไม่ผ่านว่ะอาทิตย์นี้ผมก็จะมาซ้ำตรงนี้แหละอันเดียวจนกว่าจะผ่านค่อยไปต่อก็มีหลายครั้งนะครับหลายครั้งที่แบบเรียกว่าอะไรอ่ะเรามีงานปล่อยออกไปแล้วเงี้ยเสร็จแล้วเรายังรู้สึกแบบไม่โอเคกับงานที่ออกไปแล้วที่ตัวเองเล่นเอาไว้แล้วอ่ะตอนนั้นอาจจะคิดว่าดีแต่มองในภาพไม่เห็นจะแต่ผมด้วยความที่เป็นคนพอไม่ใช่พาร์ทเล่นน่ะแล้วมาเป็นพาร์ททำงานแล้วมันกดดันตัวเองอ่ะผมไม่เคยดูงานตัวเองสนุกเลยมัน
จับผิดตลอดเวลาด้วยแต่สิ่งที่ช่วยก็น่าจะเป็นพวกคอมเมนต์จากแฟนคลับใน X อะไรเงี้ยครับผมแล้วไม่ใช่แค่ตัวเองด้วยนะผมจับผิดดูไม่สนุกเลยเวลามีเพื่อนเล่นผมจะจับผิดเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยเคยครับเคยว่าแบบเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้ทำไมแบบคนอาจจะยังไม่รู้จักเราเยอะขนาดนั้นสักทีอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ก็ผมว่ากำลังใจหลักๆที่ทำตรงนี้ก็คือที่ผมยังรวมแฟนคลับทุกปีแล้วเขายังมาเจอกันทุกปีมีหน้าเดิมมีหน้าใหม่ด้อมผมครบ6 ปีแล้วอาทิตย์ที่แล้วครับก็แบบมันเติมพลังทุกครั้งที่เจอกันก็ผมถ้าดาวมากๆผมเคยเอาจดหมายแฟนคลับมาอ่านผมจะมีเป็นกล่องแบบใหญ่กว่านี้หน่อยเป็นลังใช่ไหมครับคือของขวัญน่ะบางทีมันจะไม่อยู่แล้วผมกินไปแล้วหรือ อยู่บ้านเก่าในตู้โชว์อะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้พวกจดหมายนั้นน่ะหยิบมาสุ่มขึ้นมาอะไรเงี้ยคือเวลาผมเก็บของขวัญผมจะแยกจดหมายครับไว้ตรงนึงแล้วของเนี่ยค่อยดูอีกทีนึงก็ดูว่าของเนี้ยมากับจดหมายนี้นะแล้วจดหมายเราจะเก็บไว้ในกล่องนึงรวมทุกจดหมายมันจะเป็นเหมือนกล่องจับรางวัลวันไหนผมก็หยิบขึ้นมาอ่านได้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เป็น2 กล่องแล้วผมไว้ที่บ้านเก่ากล่องนึงบางทีเขาก็เป็นห่วงเราว่าแบบช่วงนี้เราดูตาลอยๆนะช่วงนี้เราดูแบบผิวเหลืองๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาสังเกตเรามากกว่าเราอีกแฟนคลับอะทุกวันนี้เหมือนรวมครอบครัวเวลามารวมญาติกันนะครับแบบเหมือนงานรวมญาติประจำปีอะเขาพูดกันนะเขาก็จะมานั่งปาร์ตี้เมาส์มอยกันเองบางทีแบบผมโชว์ไปแล้วร้องเพลงอยู่เขาก็นั่งเมาส์กันเองไม่ดูอะไรเหมือนเขาคิดถึงกันเองด้วยนอกจากจะมาดูผมแล้วอะไรเงี้ยเขาก็อยู่กันเอาจริงเขาก็รู้จักกันมาหลายปีหลายคนแล้วก็บ้านแฟนคลับผมก็ต้อนรับสมาชิกหน้าใหม่ด้วยใครมาก็ต้อนรับอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าผมได้เติมเต็มเหมือนไปทรงเหมือนนัดเพื่อนประถมมากินข้าวกันนัดมาได้เยอะๆแฟนคลับมาเยอะอุ้ยดีใจก็คือเหมือนเรารวมเพื่อนรุ่นเก่าๆที่แบบนัดยากๆอะไรอย่างนั้นนะฮะมันฟูลฟิลมันทำให้แบบเติมพลังให้เราทำงานตรงนี้ต่อได้เพราะถ้าไม่มีพวกเขาผมก็ไม่มีงานพวกนี้งานร้องเพลงก็คงไม่ได้ร้องอะไรเงี้ยมันมี2 เวย์ครับถ้ามาทางนี้แล้วแต่ว่าเลิกเป็นศิลปินผมก็ถ้าสมมติเลิกเป็นศิลปินทางเพลงก็แสดงถ้าเลิกแสดงก็ทำเพลงหรือถ้าไม่ทำอย่างไรเลยก็สตรีมเกมแบบฟูลไทม์ไปเลยอะไรเงี้ยเพราะผมเล่นเกมอยู่แล้วแล้วก็มีคนดูยังได้ติดต่อกับแฟนคลับเรื่อยๆแต่ถ้าไปอีกสายหนึ่งถ้าผมไม่เลือกเรียนมาทางเบื้องหลังแล้วไม่มาเจอคอนเนคชั่นทางเนี้ยผมน่าจะทำงานประจำสายอาร์ตเหมือนกันตอนนั้นที่เข้าไปวาดรูปเพราะตอนนั้นผมก็ติวมาเยอะแล้วก็สอบเข้าไปมหาลัยอีกที่หนึ่งก่อนจะมาที่นี่ด้วยสายนั้นเลยหรืออีกเวนึงถ้าไปอีกเวนึงเลยคือดนตรีคลาสสิกไปเลยที่ผมเล่นมาตอนเด็กๆสุดท้ายก็เจอทางที่สนุกทุกวันนี้ยังสนุกกับการทำงานอยู่ผมยังไม่เคยเล่นหนังเลยฮะผมเล่นละครซีรีส์ MV ผมยังไม่เคยเล่นภาพยนตร์เลยครับเคยหนังสั้นแต่ว่าภาพยนตร์เลยหนังโรงยังไม่เคยก็อยากมีฟิลเหมือนกันว่าอยู่จอใหญ่แล้วเขากินป๊อปคอร์นดูอะไรอย่างงี้เคยแต่เป็นซีรีส์เป็นอีเวนต์ไม่ขึ้นจอแต่ว่ายังไม่เคยเป็นภาพยนตร์จริงๆเพราะว่าเล่นซีรีส์กับละครก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับการเล่นอะไรเงี้ยไปเวนั้นก็อยากจะลองดูเพราะไม่เคยเลยอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกอย่างที่ผมแบบยังไม่คอมพลีทในด่านของนักแสดงนะถ้าให้เลือกโทนนะครับอยากเลือกโทนเป็นเล่นร้ายกับคอมเมดี้ยังไม่อยากเล่นเป็นตัวดีตอนนี้พอล่าสุดที่เล่นมาเป็นตัวดีเลยรักอย่างสีลมครับเพิ่งไปเล่นร้ายมาอีกเรื่องนึงแต่ว่ารักอย่างสีลมเนี่ยจะอยู่กับมันนานกว่าแล้วจะเล่นดีเกินนะฮะอยากเล่นซอมบี้ครับซอมบี้ไม่สภาพตลกผมอยากเล่นหนังซอมบี้มากอีกอย่างนึงอาจจะเป็นไปได้ยากเพราะเป็นคนไทยด้วยคาเมนไรเดอร์ส่วนใหญ่เป็นคนญี่ปุ่นจริงก็ตอบยากเหมือนกันของผมเหมือนจะเป็นชีวิตผมเหมือนจะเป็นตั้งเป้าหมายเป็นแบบเป็นจุดๆใช่ไหมคอนเสิร์ตก็ดนตรีก็อยากจะขึ้นคอนเสิร์ตใช่ไหมครับอยากปล่อยเพลงอยากขึ้นคอนเสิร์ตพอปล่อยแล้วก็อยากขึ้นคอนเสิร์ตแสดงตอนนี้อย่างที่บอกไปอยากเล่นภาพยนตร์บ้างแล้วค่อยถ้าได้เล่นคอมพีทปุ๊บก็จะมีเป้าหมายใหม่ขึ้นมาต่อเกมเนี่ยการปั้นช่องมาที่ YouTube เนี่ยครับผมก็อยากปั้นมาเป็นแบบใส่คลิปบ้างแคสบ้างไม่ใช่สตรีมอย่างเดียวแคสคือที่ไม่ไลฟ์ครับที่ทำเป็นคอนเทนต์วิดีโอเกมเลยแล้วก็
เอ่ออย่างกิจกรรมที่ช่วงนี้อินหลักๆอะไรเงี้ยมีช่วงนึงอยากเปิดร้านกาแฟด้วยเป้าหมายก็คือผ่านก้อนนี้ไปให้ได้ผ่านก้อนนี้ไปให้ได้ค่อยไปต่ออะไรเงี้ยเหมือนเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกันพอเราทำอันนี้คอมพลีทแล้วเราค่อยมีอันใหม่เกิดขึ้นมาตลอดครับแล้วผมก็รู้สึกว่าแพชชั่นเนี่ยถ้าเราพลาดอะไรไปอ่ะมันเกิดขึ้นใหม่ได้ตลอดเราก็ยังอยากทำอย่างอื่นเกิดขึ้นมาให้เราอยากทำตลอดอะไรเงี้ยความรักเหรอครับมีก็ดีแต่ว่าผมคิดว่าเราก็อยู่คนเดียวได้เนี่ยไหมฮะเรียกว่าไงเดียวคือเรามีคนรอบข้างที่ดีอ่ะเรามีเพื่อนที่มันถูกคัดกรองมาแล้วใครไม่เข้ากับเรามันก็ออกหายไปแล้วทุกวันนี้เหมือนพออายุ30อ่ะคนที่มันอยู่รอบตัวเราเป็นคนที่พรหมลิขิตเหรอแต่ไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่มันคือคนที่คัดกรองมาแล้วนอกจากครอบครัวพี่น้องเพื่อนรอบตัวที่ยังเจอทุกวันนี้หลายๆคนไม่เกี่ยวกับงานไม่มีเหตุผลให้ต้องมาเจอกันด้วยซ้ำแต่มันก็ยังอยู่ในชีวิตเราเป็นกำลังใจในทุกช่วงอะไรเงี้ยผมว่าความรักจากคนรอบข้างเนี่ยสำคัญสุดคือผมไม่เคยจีบใครเลยนะในชีวิตเนี่ยไม่เป็นเลยนี่ถามผู้จัดการเลยไม่เป็นเลยคือถ้าผมชอบใครอ่ะผมก็จะกูก็ชอบแค่นั้นแต่ผมไม่เคยเดินเข้าไปหาแล้วแบบขอเบอร์อะไรแล้วขอเบอร์อาจจะเก่าไปหน่อยขอไลน์อะไรอย่างนั้นไม่เคยเลยก็มีครับก็เคยมีแฟนมาด้วยความที่เราอาจจะยังเป็นแฟนที่ดีให้ใครไม่ได้มั้งเป็นเพื่อนที่ดีแต่ก็หลายๆครั้งที่ผมดูไม่ออกเลยว่าจีบจนกระทั่งแบบเป็นเพื่อนกันไปแล้วหายไปหลายปีแล้วบอกว่าเคยจีบตั้งแต่ตอนแรกนี่เพราะอะไรงานเพลงมีปล่อยไปแล้ว4เพลงครับ3เพลงเป็นเพลงที่เป็นโปรเจกต์พิเศษกับทางสยาม JNK แต่อันนี้จะเป็นเพลงแนวแบบแฮปปี้ coming of age จะเป็นแบบการโตขึ้นของ3วัยเพลงผมว่าใช้3เสียง MV ก็จะต่อกันเลยของสยาม JNK ชื่อว่ายิ้มแฉ่งที่เดิมแล้วก็ตลอดไปเพลงรักหมดเลยแต่น่ารักจนแบบโตมาหน่อยแอบรักสุดท้ายแบบเข้าใจความหมายของคำว่ารักอะไรอย่างเงี้ยส่วนที่ปล่อยไปล่าสุดชื่อว่าการ์ตูนตะวันประกอบซีรีส์รักแห่งสีลมแล้วสีลมที่ผมเล่นด้วยบทไมค์ครับผมถ้าอธิบายธีมเรื่องจะเป็นความรักของตำรวจกับบาร์โฮสในเรื่องจะเรียกว่ามูลลิทเป็นร้านที่เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นก็จะมีพาร์ทเรื่องหลายอย่างทั้งมูลลิทที่เป็นมิตรภาพเรื่องราวชีวิตของคนที่ทำงานในสีลมตอนกลางคืนแล้วก็ทางถ้าอย่างอัพกับภูมินะครับภูมิก็จะอยู่ในมูลลิทใช่ไหมฝั่งนี้อัพจะเป็นฝั่งของตำรวจที่ก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวภาพลักษณ์ทางสังคมส่วนผมก็จะเป็นคนที่อยู่กับภูมิเหมือนกันแต่ไม่ใช่พาร์ทมูลลิทเป็นพาร์ทชีวิตของภูมิที่อยู่ในมหาลัยซึ่งภูมิในเรื่องชื่อว่าวายุผมชื่อไมล์ในเรื่องนะฮะก็จะเป็นคนที่คอยฮิลเขาคอยทำให้เขารู้สึกดีขึ้นในวันที่เขามีปัญหากับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางมูลลิทหรือทางคุณกฤษมาอะไรเงี้ยครับผมที่บอกว่าดีเกินไปเรื่องนั้นแหละดีเกินน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดผมเคยเล่นแล้วล่ะทุกครั้งที่ผมต้องสารภาพความในใจไม่ว่าจะมันมีหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นครั้งที่แรกเลยหวังมากๆมาหรือครั้งที่เราสารภาพโดยที่เรารู้ว่าเราต้องผิดหวังอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะมันเป็นซีนที่ต้องโฟกัสมากๆเพราะว่าการสารภาพรักในครั้งนั้นมันจะไม่เหมือนครั้งที่แล้วแล้วมันไม่รู้จะมีครั้งต่อไปให้โอกาสเราหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นผมว่าที่ชาเลนจ์คือการต้องเป็นคนที่อบอุ่นเทคแคร์เอาใจใส่ซึ่งผมเป็นคนคิดน้อยไม่ค่อยคิดถึงแบบไม่ค่อยคิดว่าคนนี้เขาจะหนาวไม่น่าเขาจะอะไรไม่น่าอะไรเงี้ยปกติถ้าชีวิตจริงผมจะคิดแบบว่าเราทำอย่างเงี้ยเราไม่ทำให้เดือดร้อนคนอื่นก็พอแล้วอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ใส่ใจไปอะไรเงี้ยคือพอเราได้เป็นตัวละครใหม่แต่ละทีเราก็จะมีอะไรติดมาบ้างใช่ไหมฮะมันก็จะมีความเรื่องแบบความสังเกตคนอื่นน้องทีมงานอะไรติดอะไรหรือเปล่าหรือสังเกตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแทนที่จะเดินตัวปิวไปเลยแบบก่อนหน้านี้ แล้วก็เพลงประกอบการ์ตูนตาหวานนะการ์ตูนตาหวานเพลงประกอบรักแห่งสีลมซึ่งสตรีมมิ่งฟังได้แล้ววันนี้ที่ถ่ายอยู่แล้วก็ MV ปล่อยแล้วดูที่ YouTube ของ Mi Records นะครับผมแล้วก็เพลงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวแทนของตัวละครผมเลยไมล์นะฮะเป็นตัวแทนของคนที่พยายามเพื่อใครสักคนโดยที่ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงอย่างน้อยเขาก็ได้พยายามเพื่อคนคนนั้นละค
ครับผมแล้วก็ Fairway of Love รักออกรอบครับได้ดูกันต่อจากสีลมแน่นอนครับผม